สวัสดีครับมาทำบลูเบอร์รี่ชีสพายกันครับก่อนอื่นเลยเราก็นำแครกเกอร์ไปบดให้ละเอียดแล้วก็นำเนยไปละลายเทลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็นำเขาไปกุลงพิมพ์ก็ใช้พิมพ์ที่เราชอบได้เลยครับกดให้แน่นๆแล้วก็ไปพักไว้ในตู้เย็นเสร็จแล้วก็มาทำครีมชีสกันต่อใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันคนจนกว่าเนื้อเขาจะเนียนแบบนี้เลยเทลงพิมพ์แล้วก็นำไปแช่ในตู้เย็นอีกรอบราดแยมบลูเบอร์รี่ตามชอบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตามเข้าไปดูวิดีโอเต็มได้ทาง YouTube นะครับสูตรก็ตามนี้เลยครับ